กาลครั้งหนึ่งมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมป่าชาวบ้านยึดอาชีพเกษตรกรเป็นหลักบ้างทำนาบ้างปลูกข้าวโพดแต่บางส่วนก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้เป็นจำนวนมากชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับเมีย2 คนบ้านของทั้งสองปลูกอยู่ห่างจากบ้านของคนอื่นๆในหมู่บ้านทั้งสองยึดอาชีพทำนาเป็นหลักโดยมีควายคู่ทุกข์คู่ยากอยู่2 ตัวฝ่ายสามีนั้นเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าเป็นชีวิตจิตใจเมื่อว่างเว้นจากงานในนาเมื่อไหร่เป็นต้องร่ำสุราจนเมามายไปเสียแทบทุกวันยิ่งเมื่อพ้นช่วงทำนาเขาก็จะทำหน้าที่พาควาย2 ตัวออกไปกินหญ้าที่ชายป่าไม่ห่างจากบ้านของเขานักเขาปล่อยให้ควายและเล็มหญ้าไปเรื่อยๆตนเองก็นอนอยู่ใต้ร่มไม้อาศัยลมพัดชายป่าเย็นๆร่ำสุราอย่างมีความสุขกว่าจะจูงควายกลับบ้านเนื้อตัวก็มีแต่กลิ่นสุราฟุ้งไปทั่วเข้าทำนองกลิ่นละมุดติดกายนั่นเองอยู่มาช่วงหนึ่งเกิดเหตุเป็ดไก่ของชาวบ้านหายไปคืนละหลายตัวสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไปทั่วชาวบ้านหลายคนที่เดือดร้อนจากเรื่องนี้ต่างพากันมาปรึกษาหารือกันเพื่อหาสาเหตุของการที่สัตว์เลี้ยงของตนหายไปแต่แม้จะช่วยกันหารือแล้วปัญหาดังกล่าวก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหายไปกลับกลายเป็นว่านอกจากเป็ดไก่แล้วบางบ้านที่โชคร้ายกลับเสียวัวหรือควายไปอีกด้วยถ้าลองมันเอาวัวควายไปแบบนี้เห็นทีจะไม่ใช่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างพวกตะกรวดหรือตัวเงินตัวทองเสียแล้วผู้ใหญ่บ้านเอ่ยขึ้นในที่ประชุมของหมู่บ้านแล้วผู้ใหญ่ว่ามันเป็นตัวอะไรล่ะเสืออย่างนั้นหรือลูกบ้านเอ่ยถามพอมีคนเอ่ยคำว่าเสือออกมาก็เกิดเสียงฮือฮาอย่างหวาดกลัวดังขึ้นทันทีเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเรายังไม่เห็นตัวที่มันก่อเหตุอย่างชัดเจนเราจะมาฟันธงว่ามันเป็นเสือเป็นหมีหรือเป็นอะไรไม่ได้แล้วผู้ใหญ่จะรอให้สัตว์เลี้ยงของเราหมดหมู่บ้านไปซะก่อนหรือยังไงถึงจะบอกได้ว่ามันเป็นตัวอะไรชายคนที่เสียควายไปในคืนก่อนเอ่ยถามอย่างคนมีโมโหใจเย็นเว้ยที่เขาพูดอย่างนั้นก็หมายความว่าจะให้พวกเรามาร่วมมือร่วมใจกันอยู่เวรยามคอยเฝ้าดูรอบๆหมู่บ้านว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ที่เข้ามาขโมยสัตว์ของพวกเราไปหากมันเป็นพวกสัตว์ตัวเล็กๆเราก็ช่วยกันจับแต่ถ้าตัวมันใหญ่จนเกินกำลังของเราเช่นหมีหรือเสือเราก็ต้องขอให้ท่านเจ้าเมืองส่งคนมาช่วยผู้ใหญ่บ้านสรุปอย่างนั้นชาวบ้านเลยคลายความไม่พอใจลงไปได้บ้างเอาละเราจะเริ่มเฝ้าเวรยามกันในคืนนี้บ้านใครที่มีเล้าเป็ดเล้าไก่ก็ให้จัดคนอยู่เวรอย่าได้เผลอนอนหลับเป็นอันขาดพวกที่มีวัวควายก็ให้ต้อนเอามารวมกันที่คอกกลางลานหมู่บ้านส่วนบ้านไหนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงก็มาช่วยบ้านที่เขามีและแต่ละบ้านก็ให้เตรียมเกราะไม้ไผ่เอาไว้เวลาที่เจ้าสัตว์ร้ายนั้นโผล่มาก็ให้เคาะเกราะไม้ให้ดังๆพวกเราทุกคนจะได้มาช่วยเหลือกันคืนนั้นชาวบ้านจึงจัดเตรียมเวรยามกันอย่างเต็มที่แต่ก็ปรากฏว่าทุกคนเหน็ดเหนื่อยกันอย่างเสียเปล่าเพราะเจ้าสัตว์ร้ายตัวดังกล่าวไม่ออกมาอาละวาดลากสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกินซะนี่แม่ไอ้นี่มันร้ายเว้ยสงสัยมันจะรู้ทันเราชาวบ้านที่เฝ้าเวรยามจนมานั่งอ้าปากหาวอดกลางที่ประชุมของหมู่บ้านเอ่ยขึ้นอย่างเจ็บใจมันไม่ได้รู้ทันอะไรเราหรอกมันคงจะอิ่มนั่นแหละเมื่อวันก่อนมันลากวัวไปตัวหนึ่งไม่ใช่หรือผู้ใหญ่บ้านให้เหตุผลว่าทำไมเมื่อคืนเจ้าสัตว์ร้ายถึงไม่มาถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราจะอยู่เฝ้าเวรกันอีกไหมล่ะผู้ใหญ่ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถามเฝ้าสิคืนนี้มันต้องมาอีกแน่ๆ
ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยด้วยความมั่นใจและคืนที่2ชาวบ้านก็มาอยู่เวรยามกันอีกช่วงหัวค่ำนั้นทุกอย่างสงบเรียบร้อยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบตี 3ก็เกิดเสียงวัวควายร้องกันลั่นคอกชาวบ้านที่เฝ้าอยู่รอบคอกวัวกลางหมู่บ้านก็รีบตีเกราะเคาะไม้กันเป็นการใหญ่ทุกคนจุดคบเพลิงแล้วพากันวิ่งมาที่คอกวัวกลางหมู่บ้านเมื่อไฟจากคบเพลิงมารวมตัวกันมากเข้าแสงก็สว่างไปทั่วบริเวณส่งผลให้เห็นว่าเจ้าสัตว์ร้ายตัวที่ออกมารบกวนกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็คือเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่มันกำลังวิ่งวนอยู่ในคอกวัวโดยที่ใกล้ๆมันนั้นมีซากวัวที่นอนตายอยู่ท่าทางของมันเหมือนเสือหวงเหยื่อไม่ยอมละทิ้งเหยื่อที่มันเพิ่งฆ่าได้ชาวบ้านจึงหยิบหาอาวุธที่มีทั้งจอบเสียมและมีดพระต่างๆขว้างปาเข้าใส่มันเพราะไม่กล้าจะเข้าไปใกล้มันมากกว่านั้นอยู่ๆก็มีมีดขอแสนคมเล่มหนึ่งพุ่งหวือเข้าไปปักที่สีข้างของมันเสือร้ายคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดมันกระโดดเพ่นแผลวข้ามไม้กั้นคอกวัวแล้ววิ่งหายเข้าไปในความมืดโดยมีชาวบ้านร้องโห่ไล่แล้ววิ่งตามไปขว้างอาวุธใส่มันอีกก่อนที่ทุกคนจะพากันกลับเข้ามารวมตัวกันที่กลางหมู่บ้านเมื่อเห็นว่าสัตว์ร้ายที่ก่อความเดือดร้อนให้ชาวบ้านคือเสือผู้ใหญ่บ้านก็เล็งเห็นว่าเหลือกำลังแรงของชาวบ้านที่พอจะปราบมันได้จึงตัดสินใจจะไปขอความช่วยเหลือจากท่านเจ้าเมืองเรารู้แล้วว่ามันเป็นเสือแถมตัวใหญ่มากพวกเราคงปราบกันเองไม่ได้หรอกพรุ่งนี้ข้าจะเข้าไปในเมืองเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากท่านเจ้าเมืองแล้วมันจะกลับมาอีกหรือเปล่าล่ะท่านผู้ใหญ่ลูกบ้านเอ่ยถามด้วยความหวาดหวั่นมันเจ็บไปแบบนั้นคงจะยังไม่กลับมาในวัน2 วันนี้หรอกผู้ใหญ่บอกแต่ลูกบ้านคนหนึ่งก็ค้านออกมาทันทีฉันละกลัวว่ามันจะอาละวาดหนักกว่าเดิมนะสิผู้ใหญ่เข้าทำนองเสือบาดเจ็บน่ะมันต้องพยายามเอาตัวให้รอดต้องหาอาหารให้ตัวเองให้ได้คราวนี้พวกชาวบ้านไม่ต้องหลบอยู่แต่ในบ้านออกไปทำนาทำไร่ไม่ได้หรอกหรือผู้ใหญ่เชื่อข้าเถอะว่ามันยังไม่ออกมาอาละวาดหรอกผู้ใหญ่ย้ำความมั่นใจก่อนจะบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านส่วนใครที่ยังต้องอยู่เฝ้าเวรยามก็อยู่กันต่อไปในขณะที่ในหมู่บ้านกำลังจะจบเรื่องชุลมุนวุ่นวายกับเรื่องเสือร้ายแต่ชายขี้เมากับเมียไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้ด้วยเลยเหตุเพราะพวกเขาเองนั้นปลูกบ้านออกไปไกลจากคนอื่นแถมยังอยู่ติดชายป่าเสียอีกด้วยเลยไม่ได้รู้ว่าเสือร้ายที่กระโจนเพ่นหนีมาจากในหมู่บ้านนั้นมันลอบหลบเลียแผลอยู่ที่ชายป่านี่เองชายขี้เมาเลยใช้ชีวิตแบบปกติของเขาต่อไปเช้าก็พาควายออกไปกินหญ้าแล้วร่ำสุราจนเย็นย่ำหนำซ้ำวันนี้ยังย่ำสุราหนักจนถึงขนาดเผลอหลับไปใต้ต้นไม้ริมชายป่าพอตื่นขึ้นมาก็มืดมากแล้วเขาเลยคว้าเอาสายจูงควายกลับบ้านไปโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่ามีควายกลับบ้านไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นส่วนอีกตัวก็โดนเจ้าเสือจะแอบลอบมากินแต่ควายดันวิ่งหนีเตลิดเข้าป่าไปเสียก่อนส่วนเจ้าเสือที่พยายามใช้แรงอันน้อยนิดของมันไล่ต้อนควายก็นอนหมดแรงอยู่ไม่ไกลจากโคนต้นไม้นั่นเองเมื่อกลับมาถึงบ้านเมียของชายขี้เมาก็ยืนรออยู่แล้วพร้อมกับหางปลากระเบนเมื่อเห็นผัวจูงควายมาแต่ไกลนางก็กระชับไม้เรียวหางปลากระเบนในมือมั่นอีกมือก็ถกรั้งผ้าถุงของตัวเองเป็นโจงกระเบนเตรียมเล่นงานผัวเต็มที่กลับมาแล้วหรือไอ้แกเสียงนางตวาดแหวดลั่นทำเอาฝ่ายสามีขี้เมาสะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจแต่ก็รีบเดินเข้ามาประจบจ๋อแจ๋กับนางทั้งที่ตัวเองยังเมาหนักเวลาพูดทีก็แทบจะไม่เป็นภาษากลับมาแล้วจ้ะเมียจ๋าแล้วนี่มีอะไรให้ผัวกินบ้างจ๊ะ
ไม่มีหรอกข้ามีแต่หางปลากระเบนนี่แหละจะฟาดเองให้หลังลายเลยน้อยไอ้ขี้เกียจให้เอาควายออกไปเลี้ยงก็หายไปตั้งแต่เช้ายันมืดค่ำดึกดื่นป่านนี้ยังกลับมาเมาอ้อแอไม่รู้เรื่องอีกกลับมาช้าแต่ฉันก็กลับบ้านมานะจ๊ะไม่ได้ไปทะเลถลายที่ไหนชายขี้เมาส่งยิ้มหวานตาหยาดเยิ้มด้วยฤทธิ์สุราให้กับเมียฝ่ายเมียนึกหมั่นไส้เสียเต็มทนเลยฟาดหางกระเบนไปที่แผ่นหลังของผัวขี้เมาเสียหนึ่งทีนี่แน่ทำมันเล่นสมบัติสำนวนโอ้ยเจ็บนะมาตีฉันทำไมข้าหมั่นไส้เองไหนกลับมาแล้วก็จูงควายไปเข้าคอกให้ดีและผูกให้ดีด้วยล่ะจ้าไปแล้วจ้าชายขี้เมารีบร้องบอกภรรยาแล้วก็จูงควายไปที่คอกควายเล็กๆหลังบ้านฝ่ายเมียพอมองตามหลังไปก็เห็นว่าผัวจูงควายมาแค่ตัวเดียวนางจึงร้องตะโกนดังลั่นหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้ขี้เมาเอ็งไปเลี้ยงควายภาษาอะไรถึงได้เหลือควายแค่ตัวเดียวชายขี้เมารีบหันหลังมาดูควายแล้วก็ต้องตาเหลือกเอ้ยควายหายควายข้าหายไปไหนไม่ต้องมาทำไก่เอ็งนี่เมาไม่รู้เรื่องจนควายหายไปเลยเหรอไอ้แกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไปหาควายให้เจอถ้าเอ็งไม่เจอควายก็ไม่ต้องกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้นี่นะไอ้คนไม่ได้เรื่องไม่ได้ความปากนางด่าผัวไปมือก็ฟาดหางปลากระเบนใส่ผัวดังเฟี้ยวน่ากลัวชายขี้เมาร้องลั่นและกระโดดหลบเป็นที่วุ่นวายโอ้ยกลัวแล้วจ้ะฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละจ้าชายขี้เมาหลบเมียไม่ทันเพราะตัวเองนั้นก็เมามากเดินยังแทบไม่ตรงจะให้หลบการตีของเมียก็ยิ่งเป็นเรื่องยากขึ้นอีก2 เท่าไอ้คนไร้ประโยชน์มันน่าตีให้หลังขาดนักเมียยังก่นด่าไม่หยุดชายขี้เมาพยายามกระย่องกระแย่งหลบดีจนเมียตีไม่ทันนางโมโหก็เลยเคลื่องหางปลากระเบนซึ่งเป็นไม้เรียวคู่กายของนางใส่หลังผัวชายขี้เมาหยิบมาได้ก็รีบเดินแกมวิ่งออกจากหน้าบ้านแล้วตรงไปที่ชายป่าท่ามกลางแสงสลัวของดวงจันทร์ข้างแรมเพื่อตามหาควายทันทีด้วยความเจ็บปวดเพราะโดนตีก็เลยทำให้นึกโมโหควายขึ้นมาที่ทำให้เขาต้องเจ็บตัวชายขี้เมานึกในใจว่าถ้าหากเจอควายเขาจะเฆี่ยนตีมันเสียให้หายเจ็บใจเมื่อมาถึงจุดที่เขาผูกควายเอาไว้เมื่อเย็นก็มองเห็นว่าควายกำลังนอนหมอบอยู่ด้วยความโมโหชายขี้เมาเลยตรงเข้าไปจัดการเอาเชือกร้อยรัดไว้ที่คอของมันทันทีแล้วเอาหางปลากระเบนที่ติดมือมาฟาดใส่มันอย่างไม่ยั้งนี่แน่ไอ้ตัวร้ายบังอาจทำให้ข้าถูกตีจนหลังยับเอ็งก็ต้องโดนบ้างนี่แน่เขาฟาดใส่ควายไม่ยั้งแล้วดึงรั้งเชือกให้มันตามเขากลับมาบ้านกับข้าเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเอ็งเสียเดี๋ยวนี้แหละเขาบ่นไปก็ตีควายไปไม่หยุดเมื่อกลับมาถึงบ้านก็จัดการผูกล่ามมันไว้อย่างดีที่ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านเพราะหมดแรงจะเอามันไปไว้ในคอกเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านบางส่วนก็ออกจากบ้านเข้าป่าเพื่อมาหาของป่าพอผ่านบ้านของชายขี้เมาทุกคนก็ตะโกนกันลั่นด้วยความตกใจเอ้ยพวกเอ็งมาดูนี่เร็วไอ้เสือร้ายโดนไอ้ขี้เมาบ้านนี้จับได้โว้ยเหลือเชื่อมันเป็นไปได้ยังไงวะขนาดพวกเราล้อมจับมันตั้งหลายคนยังจับไม่ได้เลยทุกคนพากันโจษจันจนดังอึงคนึงไปทั่วแบบนี้ท่านเจ้าเมืองก็ไม่ต้องส่งคนมาช่วยพวกเราจับเสือแล้วสิเนี่ยเมื่อภรรยาของชายขี้เมาได้ยินเสียงดังอยู่ที่หน้าบ้านก็รีบออกมาดูพอ
อเห็นชาวบ้านมายืนมุงอยู่ที่หน้าบ้านร่วม10 คนนางก็สงสัยพวกเองมามุงดูอะไรกันก็มามุงดูเองกับผัวน่ะสิมีฝีมือแก่กล้าขนาดจับเสือได้แบบนี้นี่เองถึงได้มาปลูกบ้านอยู่ติดชายป่าแบบนี้ไม่ได้ไปอยู่ร่วมกับพวกเราในหมู่บ้านเอง2 คนนี่เก่งจริงๆนะจับเสือร้ายได้เสียด้วยเสือที่ไหนก็นั่นไงชาวบ้านกลุ่มนั้นก็ชี้ให้ดูพอเมียของชายขี้เมาหันไปเห็นเสือตัวใหญ่ที่ถูกล่ามเอาไว้ด้วยเชือกเส้นโตใต้ต้นไม้หน้าบ้านก็แทบเป็นลมจนชายขี้เมาที่ยังไม่ค่อยส่างเมาดีออกมาเจอเข้าอีกคนเสือที่ไหนกันเขาถามด้วยน้ำเสียงงงงันทำมาเป็นไก่เก่งขนาดนี้แล้วข้าว่าเอง2 คนรอรับรางวัลจากท่านเจ้าเมืองเถอะจับเสือตัวใหญ่ที่ออกอาละวาดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านได้แบบนี้ชาวบ้านว่าอย่างนั้นเมื่อชายขี้เมาหันไปเห็นเสือเขาก็เข่าอ่อนเหมือนกันเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าเพราะความกลัวโดนเมียด่าและตีเมื่อคืนนี้จนเขาต้องเดินฝ่าความมืดออกไปจับควายกลับมาจะกลายเป็นว่าเขาจับเสือกลับมาแทนครั้นมองไปเห็นว่าข้างลำตัวของมันมีแผลชะกันก็พอจะเข้าใจได้ว่าที่เขาไม่โดนเสือตะปบตายเสียตั้งแต่เมื่อคืนก็เป็นเพราะมันบาดเจ็บนี่เองชายขี้เมาไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่านั้นเพราะกลัวชาวบ้านจะรู้ความจริงจึงได้แต่ห่อหมกไปกับชาวบ้านในเรื่องความกล้าหาญของเขาและเมียแท้จริงแล้วการปราบเสือครั้งนี้เป็นเพราะความกลัวเมียของเขาแท้ๆทีเดียวเมื่อผู้ใหญ่บ้านและคนของเจ้าเมืองได้รู้เรื่องนี้เข้าว่าเสือได้ถูกปราบแล้วเงินรางวัลที่เจ้าเมืองตั้งเอาไว้เพื่อจูงใจให้คนมาช่วยกันปราบเสือก็ตกเป็นของชายขี้เมากับเมียเพียง2 คนเท่านั้นเรื่องชายขี้เมากับเมียที่แสนกล้าหาญกลายเป็นที่โจษขานกันในหมู่บ้านจนไปถึงในเมืองและเป็นที่เรื่องลือไปอีกหลายปีทีเดียวซึ่งมีเพียงชายขี้เมาเท่านั้นที่รู้ความจริงว่าเบื้องหลังเรื่องนี้คือความที่เขากลัวเมียมากกว่าเสือนั่นเอง